ใครที่เล่นแอปตัวนี้ไปนะคะระวังจะโดนหักเงินโดยไม่รู้ตัวนะคะหน้าตาแอปก็คือตัวนี้นะคะ New Profile Pic เห็นไหมคะว่ามีการซื้อในแอปคือหลังจากกดติดตั้งแล้วเนี่ยจะมีแจ้งมาว่าให้เราเล่นฟรี3วันนะคะถ้ากดติดตั้งแล้วลบตัวนี้ออกแล้วจะต้องไปแก้ไขตัวนี้ต่อมาที่ Google Play นะคะแล้วเราไปตรงนี้แล้วก็มาดูตรงข้อเสนอและการแจ้งเตือนมาตรงการแจ้งเตือนซึ่งตรงเนี้ยจะแจ้งมาว่าเราจะต้องทำการลบตัว New Profile Pic ตัวนั้นออกพอดีตัวนี้นี่คือลบไปแล้วก็เลยจะไม่มีให้เห็นต้องมาลบตรงนี้ด้วยนะคะไม่งั้นจะโดนหักเงินโดยอัตโนมัตินะคะเพราะว่าเมื่อคืนมี SMS แจ้งมาว่าเราจะต้องเติมเงินเข้าไปหรือว่าทำยังไงก็ได้ให้มียอดเงินคงเหลือพอที่จะหักถ้ากับว่า3วันที่เราสมัครไปเนี่ยมันจะต้องจะเขาเรียกอะไรนะหักโดยอัตโนมัติเลยนะคะเนี่ยหลังจากยกเลิกไปแล้วนะคะเขาก็จะส่งอีเมลกลับมาว่าเราได้ยกเลิกการสมัครตัว New Profile Pic แล้วเนี่ยมันจะมีบอกเลยว่าหมายเลขคำสั่งซื้อเท่านี้ประมาณนี้นะคะไม่งั้นน่าจะเสียเงินเป็นพันเลยก็เลยมาเตือนเพื่อนๆกันว่าถ้าอะไรที่ให้ทดลองเล่นฟรีต่อไปในอนาคตเขาจะหักเงินเราโดยอัตโนมัตินะคะ